นะออกศึกใครหน้าไหนข้าก็ไม่กลัวหลังจากที่พี่น้องปานดบแต่งงานกับนางธราวตีแล้วไม่นานข่าวก็ไปถึงเมืองหัสตินาปุระเมื่อพีสมะวิทูลและโทรณาจารย์ได้รู้ข่าวก็ดีใจมากที่เหล่าปานดบยังมีชีวิตอยู่และก็ได้แต่งงานแล้วพวกเขาจึงรีบเชิญเหล่าปานดบให้กลับสู่นครหัสตินาปุระทันทีแล้วให้ธริตราชบิดาของเหล่าเการบทั้ง100 คนจัดการแบ่งอาณาเขตที่มีอยู่มากมายให้แก่ยุทธิธิระได้เป็นผู้ปกครองจะได้ไม่เกิดเรื่องบาดหมางกันอีกธริตราชเนี่ยก็ทบทวนอยู่นานเลยนะครับก่อนจะเลือกให้ยุทธิธิระไปปกครองเขตพื้นที่ป่ารกร้างกว้างใหญ่ที่มีชื่อว่าขานทวปรัตน์เหล่าปานดบพร้อมด้วยนางกุนตีและก็นางทราวตีจึงเดินทางมายังดินแดนแห่งนี้เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่และพอเมื่อพระกฤษณะเห็นว่าเหล่าปานดบกำลังจะสร้างอาณาจักรใหม่แล้วเขาจึงเดินทางมาเยี่ยมเยียนและอาสาช่วยสำรวจพื้นที่โดยรอบร่วมกับอรชุนทั้งสองเนี่ยนะครับเดินทางลึกเข้าไปในดินแดนขานทวปรัตน์เพื่อสำรวจภูมิประเทศแหล่งน้ำและก็ทรัพยากรต่างๆและพวกเขาก็ได้พบความจริงว่าดินแดนแห่งนี้ไม่ได้เป็นที่ว่างเปล่าอย่างที่ใครหลายคนคิดเพราะใจกลางผืนป่าอันกว้างใหญ่นี้เต็มไปด้วยสัตว์วิเศษมากมายมีทั้งพญานาคตักษกะเหล่าอสูรและก็ยักษ์มายาสูรสถาปนิกผู้ยิ่งใหญ่แห่งเผ่าอสูรคอยเฝ้าอยู่ด้วยการสร้างเมืองในบริเวณนี้จึงเป็นไปได้ยากมากแต่ในขณะเดียวกันนี้เองนะครับพระอัคคณีเทพแห่งไฟก็กำลังป่วยด้วยอาการอาหารไม่ย่อยจากการกลืนกินเนยใสในพิธีบูชายันพระอัคคณีจึงไปปรึกษากับพระพรหมเพื่อหาทางแก้พระพรหมจึงแนะนำให้พระอัคคณีไปกินป่าขานทวปรัตน์ซึ่งมีพืชสมุนไพรขึ้นอยู่มากมายพระอัคคณีก็ไม่รอช้าครับรีบลงมากินป่าขานทวปรัตน์ทันทีเขาจัดการปลุกเพลิงอัคคณีอันร้อนระอุให้ลุกโชนขึ้นเพื่อจะกลืนผืนป่าทั้งผืนให้ราบคาบแต่ทว่าป่าขานทวปรัตน์นั้นไม่ใช่ป่าธรรมดาเพราะเป็นที่อยู่ของพญานาคตักษกะผู้เป็นสหายของพระอินทร์ทำให้ทุกครั้งที่พระอัคคณีพยายามจะเผาป่าพระอินทร์ที่เห็นเพื่อนกำลังจะได้รับอันตรายเขาก็จะส่งฝนลงมาดับไฟทุกครั้งเมื่อพระอัคคณีไม่สามารถจะลงมือด้วยตัวเองได้พระองค์จึงเข้าไปขอความช่วยเหลือจากอรชุนและพระกฤษณะที่อยู่แถวนั้นพอดีโดยขอให้ทั้งสองช่วยขับไล่พวกนาคและยักษ์ให้ออกไปจากป่าเพื่อเปิดโอกาสให้ตนได้เผาป่ากินฝ่ายอรชุนและพระกฤษณะก็เห็นเป็นโอกาสดีครับถ้าพระอัคคณีจะมาเผาป่าให้พวกเขาจึงตกลงให้ความช่วยเหลือพระอัคคณีเนี่ยก็ดีใจมากๆก็เลยจัดการมอบธนูคานทีวะธนูทิพย์จากพระวรุณเทพแห่งน้ำให้แก่อรชุนพร้อมกับซองใส่ลูกศรที่ไม่มีวันหมดอีก2 ซองติดไว้ที่บ่าของเขาแล้วก็มอบจักษุทัศน์อาวุธกงจักรเวทมนต์ขั้นสูงสุดขององค์นารายณ์และคาถาเกาโมทกีให้กับพระกฤษณะเพื่อใช้ในการรบครั้งนี้ด้วยเมื่อแผนการทุกอย่างพร้อมแล้วพระอัคคณีก็เริ่มเผาป่าอีกครั้งโดยมีอรชุนและพระกฤษณะคอยป้องกันการขัดขวางให้ทุกครั้งที่ฝนตกลงมาอรชุนก็จะยิงลูกศรเป็นหลังคาปิดฟ้าไม่ให้ฝนตกลงมาถึงพื้นได้ส่วนพระกฤษณะก็ใช้จักรจัดการกับกองทัพอสูรและก็สัตว์ร้ายที่เข้ามาขัดขวางไม่นานครับเปลวเพลิงของพระอัคคณีก็ลุกท่วมไปทั่วทั้งป่าพญานาคตักษกะที่กำลังจะพ่ายแพ้ก็ท่องคาถาเรียกเพื่อนให้มาช่วยพระอินทร์จึงทรงช้างเอราวัณพร้อมด้วยเหล่าเทวดาลงมาช่วยดับไฟและจัดการกับ3 ผู้บุกรุกและนี่นะครับก็เป็นการประจันหน้ากันครั้งแรกระหว่างอรชุนกับพ่อของเขาแม้การต่อสู้ครั้งนี้จะดุเดือดและสูสีมากแต่ในที่สุดพระกฤษณะและอรชุนก็สามารถเอาชนะกองทัพพระอินทร์ได้และถึงแม้ว่าพระอินทร์จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แต่ลึกๆเขากลับรู้สึกภูมิใจที่แพ้ให้กับลูกชายของเขาพระอินทร์ก็เลยยอมหลีกทางให้ลูกชายได้เผาป่าต่อไปทำให้พญานาคตักษกะต้องหนีออกจากป่า
ขานทวปรัดไปพร้อมกับความแค้นด้านมายาสูรที่ไม่หนีก็ยอมสวามิภักดิ์ต่ออรชุนและสัญญากับอรชุนว่าจะช่วยเขาสร้างเมืองที่สวยงามขึ้นในที่แห่งนี้ต่อไปไม่นานครับไฟก็ค่อยๆสงบลงพระอัคคณีเองก็หายจากอาการป่วยกล่าวขอบคุณอรชุนและพระกิษณะแล้วก็ลากลับวิมานไปส่วนพระกิษณะก็ลาอรชุนเพื่อกลับคืนสู่กรุงทวารกาของตัวเองไปไม่นานครับอรชุนก็เริ่มสร้างเมืองใหม่ร่วมกับมายาสูรซึ่งเป็นสถาปนิกของเหล่าอสูรที่มากความสามารถเชี่ยวชาญด้านกลไกเวทมนต์และก็ภาพลวงตาขั้นสูงสุดมายาสูรเนี่ยนะครับจัดการเนรมิตสิ่งต่างๆขึ้นมาอย่างงดงามเนรมิตพื้นแก้วให้ดูเหมือนน้ำเนรมิตที่ชุ่มน้ำให้ดูเหมือนพื้นแห้งกำแพงบางส่วนเนี่ยก็โปร่งแสงนอกจากนี้มายาสูรยังให้พรรคพวกนำแก้วแหวนและสมบัติมากมายมาช่วยประดับประดาพระราชวังด้วยไม่นานเมืองที่สวยงามก็เสร็จสมบูรณ์พี่น้องปานดบพร้อมด้วยครอบครัวก็เดินทางเข้ามาอยู่อาศัยในเมืองใหม่แห่งนี้หลังจากนั้นไม่นานผู้คนก็เริ่มอพยพเข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองกันมากมายยุทธิธิระก็ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์และตั้งชื่อเมืองใหม่แห่งนี้ว่าอินทรปรัตน์แม้ในช่วงแรกดินแดนแห่งนี้จะยังไม่รุ่งเรืองเหมือนเมืองหลวงใหญ่เพราะพื้นที่เดิมเต็มไปด้วยป่ารกร้างที่เต็มไปด้วยสัตว์ป่าและอันตรายแต่ภายใต้การปกครองของยุทธิธิระเมืองใหม่ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วถนนถูกตัดผ่านป่าคูน้ำถูกขุดขึ้นล้อมเมืองบ้านเรือนก็ผุดขึ้นทีละหลังและผู้คนจากหลายแคว้นก็เริ่มอพยพเข้ามาอาศัยเพราะเชื่อมั่นในความยุติธรรมของกษัตริย์หนุ่มแห่งปานดบอินทรปัตย์จึงค่อยๆกลายเป็นเมืองแห่งความหวังของผู้คนแต่ในเมืองใหม่นี้เองครับเหล่าปานดบยังคงต้องรักษากฎสำคัญที่เคยตั้งไว้ร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องของนางเทราปตีตามคำแนะนำของฤาษีนารทะนางเทราปตีจะอยู่กับสามีได้ปีละ1 คนเท่านั้นและหากสามีคนใดเข้าไปรบกวนในช่วงเวลาที่นางอยู่กับอีกคนผู้นั้นก็จะต้องออกไปอยู่ป่าเป็นเวลา12 ปีซึ่งกฎนี้เนี่ยถูกตั้งขึ้นมาเพื่อป้องกันความแตกแยกระหว่างพี่น้องและทุกคนต่างก็ให้สัจจะว่าจะเคารพกฎนี้อย่างเคร่งครัดจนเวลาผ่านไปสักพักครับอินทรปัตย์ก็เริ่มสงบสุขขึ้นเรื่อยๆกระทั่งวันหนึ่งจู่ๆก็มีพราหมณ์วิ่งหน้าตั้งเข้ามายังพระราชวังด้วยความตื่นตระหนกร้องไห้คร่ำครวญว่าวัวของตนถูกปล้นไปหมดแล้วก็เลยขอให้เหล่าปานดบช่วยตามเอาคืนให้หน่อยอรชุนที่ได้ยินเสียงร้องขอของพราหมณ์ก็ไม่อาจจะนิ่งเฉยได้ตัดสินใจจะออกไปตามจับโจรและนำวัวกลับมาคืนให้กับพราหมณ์ทันทีแต่มีปัญหาอยู่ครับนั่นก็คืออาวุธของอรชุนถูกเก็บไว้ในห้องของยุทธิธิระซึ่งกำลังอยู่กับนางเทราปตีพอดีอรชุนจึงไม่รู้ว่าจะเข้าไปเอาอาวุธสำคัญของตนเองได้ยังไงเขารู้ดีว่าถ้าหากก้าวขาเข้าไปในห้องนั้นเขาจะผิดกฎที่พี่น้องเคยตั้งไว้แต่ถ้าเขาละทิ้งหน้าที่ปล่อยให้พราหมณ์ผู้เดือดร้อนต้องสูญเสียทรัพย์สินไปมันก็คงจะไม่ดีอรชุนจึงเลือกที่จะปกป้องประชาชนของเขาตัดสินใจเดินก้าวเข้าไปในห้องหยิบคันธนูและอาวุธของตนเองออกมาแล้วรีบติดตามโจรไปทันทีด้วยฝีมืออันยอดเยี่ยมเนี่ยแหละครับอรชุนก็สามารถตามเหล่าโจรจนทันต่อสู้กับพวกมันแล้วนำเอาวัวทั้งหมดกลับมาคืนให้แก่พราหมณ์ได้จนสำเร็จทุกคนเนี่ยต่างก็สรรเสริญถึงความกล้าหาญของอรชุนแต่อรชุนก็ไม่อาจจะสบายใจได้นานเขาเดินเข้าไปหายุทธิธิระไม่รอให้ตัวเองถูกตัดสินรีบประกาศทันทีว่าตนเองได้ละเมิดกฎที่พี่น้องตั้งไว้จึงจะขอออกไปอยู่ป่าเป็นเวลา12 ปีตามสัจจะแม้ยุทธิธิระจะพยายามห้ามแล้วก็ตามนะครับเพราะที่อรชุนทำไปนั้นก็เนื่องมาจากเหตุจำเป็นแต่ก็ไม่อาจจะเปลี่ยนใจอรชุนได้อรชุนเดินทางออกจากเมืองอินทรปัตย์ไปตามลำพังการเดินทางของอรชุนในช่วงปีแรกๆเขาก็เร่ร่อนขึ้นเหนือสู่เทือกเขาหิมาลัยไปเรื่อยๆระหว่างทางก็พำนักอยู่ตามอาสมของเหล่าฤาษีบำเพ็ญตบะถือพรหมจรรย์ไปวันๆจนวันหนึ่งครับขณะที่อรชุนกำลังอาบน้ำเตรียมตัวจะทำพิธีบูชาไฟอยู่ที่ริมแม่น้ำคงคาเขตหฤทวานนางนาคีม่ายนามว่าอุรูปีก็ขึ้นมาเหนือน้ำเจอกับอรชุนแล้วก็ตกหลุมรัก
นางอุรูปีจึงใช้ฤทธิ์ของตัวเองฉุดอรชุนดิ่งลงสู่เมืองบาดาลอย่างรวดเร็วเมื่อไปถึงเมืองนาคนางอุรูปีก็ร้องขอให้อรชุนร่วมรักด้วยแต่อรชุนก็ปฏิเสธเพราะว่าเขาถือพรหมจรรย์อยู่นางอุรูปีจึงแย้งด้วยหลักธรรมว่าการช่วยเหลือสตรีที่กำลังตกทุกข์ได้ยากจากความรักนั้นถือเป็นหน้าที่ของกษัตริย์อรชุนเนี่ยก็ถึงกับเครียดเลยนะครับก่อนจะยินยอมอยู่กับนางนาคี1 คืนจนนางอุรูปีตั้งครรภ์และให้กำเนิดลูกครึ่งมนุษย์ครึ่งนาคชื่อว่าอิราวัตเมื่อสมหวังแล้วนางอุรูปีก็ส่งอรชุนกลับขึ้นมาบนฝั่งพร้อมกับมอบพรให้แก่อรชุนว่าจะไม่มีสัตว์น้ำตัวใดทำอันตรายอรชุนได้อีกอรชุนเนี่ยนะครับเดินทางเลาะไปตามลุ่มแม่น้ำคงคามาทางทิศตะวันออกเป็นเวลา 4-5 ปีกระทั่งมาถึงแคว้นมณีปุระอรชุนก็ได้พบและตกหลุมรักกับนางจิตรางคธาธิดาของท้าวพราหมณ์จิตกษัตริย์แห่งมณีปุระซึ่งนางถูกเลี้ยงดูมาแบบบุรุษและเก่งกาจด้านการรบท้าวพราหมณ์จิตก็ยินยอมให้ลูกสาวของตนเองอยู่กินกับอรชุนได้แต่มีข้อแม้อยู่ว่าบุตรที่เกิดจากทั้งสองจะต้องอยู่ที่มณีปุระเพื่อเป็นกษัตริย์ต่อไปอรชุนก็ยอมตกลงและใช้ชีวิตอยู่ที่มณีปุระนานถึง3 ปีจนมีลูกชายกับนางจิตรางคธาชื่อว่าพับรุวาหานะเมื่อมีบุตรแล้วอรชุนก็ตัดสินใจอำลามณีปุระเพื่อออกเดินทางต่อไปเพียงลำพังเขาเดินทางลงใต้จนมาถึงชายฝั่งทะเลซึ่งบริเวณนั้นเป็นเขตแสวงบุญและมีเหล่านักพรตตั้งอาสมอยู่นอกจากนี้ยังมีสระน้ำศักดิ์สิทธิ์อีก5 แห่งกระจัดกระจายอยู่ใกล้ๆชายฝั่งทะเลทว่าสระทั้ง5นั้นกลับไม่มีใครกล้าใช้งานมันเลยเนื่องจากแต่ละสระนั้นจะมีจระเข้ยักษ์อาศัยอยู่แต่อรชุนเนี่ยไม่กลัวครับเขากระโดดลงไปในสระน้ำแห่งหนึ่งแล้วเล่นน้ำอย่างสบายใจทันใดนั้นล่ะครับจระเข้ยักษ์ก็พุ่งเข้ามากัดอรชุนทันทีแต่อรชุนก็ตั้งหลักได้รีบจับตัวจระเข้ที่กำลังดิ้นรนลากมันขึ้นมาบนฝั่งทันทีที่ร่างของจระเข้ยักษ์พ้นน้ำร่างของมันก็กลับกลายเป็นนางอัปสรผู้เรอโฉมนามว่าวัคคาซึ่งแท้จริงแล้ววัคคารวมถึงจระเข้ในสระอีก4 แห่งเป็นเพื่อนรักกันแต่พวกเธอไปกลั่นแกล้งฤาษีจนโดนสาปให้ต้องมาเป็นสัตว์เดรัจฉานจนกว่าจะมีมหาบุรุษมาลากขึ้นจากน้ำด้วยเหตุนี้แหละครับอรชุนจึงลงไปในสระน้ำอีก4 แห่งแล้วลากจระเข้แต่ละตัวขึ้นมาบนฝั่งเพื่อทำให้ทั้งหมดกลับกลายเป็นนางอัปสรดังเดิมภายหลังจากการปลดปล่อยเหล่านางอัปสรแล้วบัดนี้การเดินทางของอรชุนก็ล่วงเลยมาเกือบครบ12 ปีแล้วเขามุ่งหน้าขึ้นเหนือมายังปพัทธีรธาดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงทวารากาเมืองของพระกฤษณะและไม่นานครับข่าวการมาถึงของนักรบปานดบก็ไปถึงหูของพระกฤษณะพระกฤษณะจึงเดินทางมารับอรชุนด้วยตนเองและพาเขากลับไปพักผ่อนที่อุทยานที่กรุงทวารากาแห่งนี้เองล่ะครับอรชุนได้พบกับหญิงสาวผู้หนึ่งซึ่งนางก็คือสุภัทราน้องสาวของพระกฤษณะและพระพละรามเพียงแรกเห็นอรชุนก็หลงรักนางในทันทีสุภัทราเองก็ไม่ได้รังเกียจอรชุนตรงกันข้ามครับนางกลับค่อยๆมีใจให้กับยอดนักรบผู้นี้ในทุกๆวันที่ได้พบเจอแต่ความรักครั้งนี้ไม่ได้ง่ายนักเพราะว่าพระพละรามตั้งใจจะยกนางสุภัทราให้แก่ธุรโยธพี่ใหญ่ของเหล่าเการบเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีกับเมืองหัสตินาปุระอยู่ก่อนแล้วเรื่องนี้ล่ะครับทำให้อรชุนหนักใจมากเพราะถ้าหากนางสุภัทราถูกยกให้ธุรโยธจริงเขาย่อมไม่มีโอกาสได้ครองคู่กับนางอีกเลยแต่ดีครับที่พระกฤษณะมองเห็นความรักของทั้งสองและก็รู้ดีว่าสุภัทราเองก็มีใจให้อรชุนด้วยพระกฤษณะจึงแนะนำอรชุนว่าหากต้องการสุภัทราเป็นภรรยาก็ไม่ควรจะรอให้เสียโอกาสอรชุนควรใช้วิธีรากสดวิวาหรือการพาคู่รักหนีไปแต่งงานตามธรรมเนียมของนักรบแต่อรชุนเนี่ยจะไม่ทำนะครับหากว่านางสุภัทราไม่เต็มใจทั้งสองได้พูดคุยกันอยู่นาน
ก่อนที่สุภัทราจะตัดสินใจเลือกอรชุนด้วยตัวเองในค่ำคืนหนึ่งครับทั้งคู่จึงพากันขึ้นรถม้าหนีออกจากเมืองทวารากาและเพื่อจะให้ทุกคนเห็นชัดเจนว่านี่ไม่ใช่การฉุดบังคับนางสุภัทราจึงเป็นผู้จับบังเหียนและบังคับรถม้าพาอรชุนหนีฝ่าทหารยามออกจากเมืองไปด้วยตัวเองเมื่อข่าวนี้ไปถึงราชสำนักทวารากาพระพระรามก็โกรธมากคิดว่าอรชุนลักพาตัวน้องสาวของตนเขาจึงเตรียมเหล่านักรบหลายนายเพื่อจะติดตามไล่ล่าไปแต่พระกิษณะได้เข้ามาห้ามเอาไว้และก็บอกว่าสุภัทราไม่ได้โดนฉุดไปแต่นางเป็นผู้เลือกอรชุนด้วยตัวเองและการที่นางเป็นผู้บังคับรถม้าออกไปจากเมืองนั้นก็เป็นหลักฐานว่านางเต็มใจไปกับเขาจริงๆเมื่อพระพระรามได้ฟังดังนั้นจึงค่อยๆใจเย็นลงและก็ยอมรับการแต่งงานของอรชุนกับสุภัทราไปในที่สุดอรชุนและสุภัทราเนี่ยนะครับมุ่งหน้ากลับสู่เมืองอินทรปัตถ์การกลับมาของทั้งสองทำให้เหล่าพี่น้องปานดบยินดีเป็นอย่างมากนางธราวปตีเองที่แม้จะรู้สึกแปลกๆเมื่อหนึ่งในสามีพาสาวกลับมาที่บ้านแต่นางก็ยินดีต้อนรับสุภัทราเข้าสู่ครอบครัวปานดบอย่างอบอุ่นไม่นานครอบครัวปานดบก็เริ่มสมบูรณ์มากขึ้นเมื่อนางธราวปตีได้ให้กำเนิดบุตรชายแก่ปานดบทั้ง5คนละ1คนเด็กทั้ง5นี้นะครับถูกเรียกว่าอุปปานดบส่วนนางสุภัทราก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายแก่อรชุนเด็กผู้นั้นมีนามว่าอภิมัญยุเด็กชายผู้สืบสายเลือดของอรชุนและพระกิษณะผ่านตระกูลยาทพเป็นเด็กที่ในอนาคตจะกลายเป็นหนึ่งในนักรบผู้กล้าหาญที่สุดแห่งมหาภารตะเมืองอินทรปัตถ์นั้นนะครับเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างรวดเร็วจากดินแดนที่เคยเป็นที่รกร้างสู่นครใหญ่ที่มั่งคั่งอำนาจของเหล่าปานดบก็แผ่ขยายออกไปกว้างขวางขึ้นทุกปีจนในที่สุดยุทธิธิระก็เริ่มคิดถึงพิธีใหญ่ที่สุดของกษัตริย์พิธีนั้นก็คือราชสูยะมหาพิธีสถาปนาจักรพรรดิผู้เป็นใหญ่เหนือกษัตริย์ทั้งปวงแต่การทำราชสูยะนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะกษัตริย์ที่จะทำพิธีนี้ได้จะต้องได้รับการยอมรับจากแคว้นต่างๆทั่วชมพูทวีปทว่าตอนนี้นะครับมีมหาอำนาจที่น่ากลัวที่สุดนามว่าชราสันทะกษัตริย์แห่งมคธผู้เป็นศัตรูสำคัญของพระกิษณะจ้องจะขัดขวางพิธีนี้อยู่ชราสันทะนั้นนะครับเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่มีพันธมิตรมากมายหากเขายังมีชีวิตอยู่พิธีราชสูยะของยุทธิธิระย่อมไม่อาจจะสมบูรณ์ได้งานนี้พระกิษณะจึงต้องเข้ามาช่วยพระกิษณะเนี่ยนะครับพาพีมะและอรชุนเดินทางไปยังแคว้นมคธปลอมตัวเป็นพราหมณ์เข้าไปพบกับท้าวชราสันทะแล้วให้พีมะท้าท้าวชราสันทะต่อสู้ด้วยมวยปล้ำศึกของทั้งสองเนี่ยดุเดือดและยืดเยื้อยาวนานเพราะท้าวชราสันทะนั้นเป็นนักรบผู้แข็งแกร่งมากแต่ในที่สุดครับพีมะก็ใช้พละกำลังฉีกร่างของชราสันทะออกเป็น2 ส่วนจนสามารถสังหารมหากษัตริย์แห่งมคธลงได้สำเร็จเมื่อชราสันทะตายเส้นทางสู่ราชสูยะของยุทธิธิระก็เริ่มต้นเหล่าปานดบเริ่มออกเดินทัพไปยังทั้ง4ทิศเพื่อประกาศอำนาจของอินทรปัตถ์โดยอรชุนเนี่ยนะครับเดินทัพไปทางทิศเหนือพีมะมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกนักกุลมุ่งหน้าไปยังทิศตะวันตกและสหเทพรับหน้าที่ไปทางทิศใต้หากแคว้นใดยอมรับในอำนาจก็ให้ส่งบรรณาการมาเข้าร่วมพิธีแต่ถ้าแคว้นใดขัดขืนก็จะต้องรบให้ชนะไม่นานครับทุกทิศก็ยอมสยบพิธีราชสูยะจึงถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่เมืองอินทรปัตถ์กษัตริย์จากทั่วทั้งชมพูทวีปต่างเดินทางมาร่วมงานและฝ่ายหัสตินาปุระเองก็มาร่วมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพีสมะธริตราชโทรณาจารย์สกุนิทุรโยธและทุหสาสันและในพิธีนี้เองก็จะต้องมีการเลือกบุคคลผู้ทรงเกียรติที่สุดในที่ประชุมเพื่อรับการบูชาก่อนใครพีสมะจึงเสนอชื่อพระกิษณะยุทธิธิระก็เห็นด้วยก็เลยเลือกพระกิษณะให้เป็นผู้รับการบูชาสูงสุดในพิธีแต่การตัดสินใจนี้เองล่ะครับทำให้ท้าวสิสุปานกษัตริย์แห่งเจทิไม่พอใจเพราะสิสุปานนั้นเกลียดพระกิษณะมานานแล้ว
เนื่องจากพระกฤษณะนั้นชิงเอานางรุกมิณีไปแต่งงานทั้งที่สีสุปานหวังจะได้นางมาเป็นมเหสี เมื่อสีสุปานเห็นพระกฤษณะได้รับเกียรติสูงสุดต่อหน้ากษัตริย์ทั้งหลายสีสุปานจึงทนไม่ได้ลุกขึ้นกลางที่ประชุมแล้วด่าทอพระกฤษณะด้วยถ้อยคำที่หยาบคายต่อหน้าทุกคนบรรยากาศในงานเนี่ยตรึงเครียดขึ้นมาทันทีแต่พระกฤษณะก็ยังคงสงบนิ่งเพราะในอดีตนั้นนะครับพระกฤษณะเคยให้สัญญากับมารดาของสีสุปานว่าพระองค์จะให้อภัยในความผิดของสีสุปาน100 ครั้งแม้สีสุปานจะด่าแล้วด่าเล่าพระกฤษณะก็ยังนิ่งไม่ตอบโต้1 คำผ่านไป10 คำ50 คำผ่านไปพระกฤษณะก็ยังนิ่งจนกระทั่งครบ100 คำสีสุปานก็ยังไม่ยอมหยุดพระกฤษณะจึงยกพระหัตถ์ขึ้นปรากฏจักษุทัศน์หมุนวนด้วยแสงสว่างเจิดจ้าก่อนจะพุ่งออกไปกลางลานพิธีตัดหัวของสีสุปานจนขาดกลางที่ประชุมร่างของเขาล้มลงต่อหน้ากษัตริย์ทั้งหลายแต่แทนที่วิญญาณของสีสุปานจะจมลงสู่ความมืดแสงสว่างกลับพุ่งออกจากร่างของเขาแล้วลอยกลับเข้ามารวมกับพระกฤษณะเพราะแม้ว่าสีสุปานจะเกลียดพระกฤษณะแค่ไหนก็ตามแต่จิตของเขาก็ผูกอยู่กับพระองค์ตลอดชีวิตการตายของเขาจึงกลายเป็นการหลุดพ้นในรูปแบบอันน่าประหลาดแม้กษัตริย์ฝ่ายสีสุปานหลายคนจะไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็ไม่มีใครกล้าลุกขึ้นสู้เพราะผีสมะได้ลุกขึ้นยืนพร้อมกับส่งเสียงขู่เอาไว้ศพของสีสุปานจึงถูกนำกลับไปประกอบพิธีอย่างสมเกียรติแล้วจึงได้แต่งตั้งบุตรชายของสีสุปานให้ขึ้นเป็นกษัตริย์คนใหม่แทนบิดาพิธีราชสูยะจึงได้ดำเนินต่อไปในที่สุดยุทธิธิระก็ได้รับการหลั่งน้ำอภิเษกขึ้นเป็นจักรพรรดิอย่างสมบูรณ์กษัตริย์จากทั่วทุกทิศก็ส่งบรรณาการมาให้จนอินทรปัตย์รุ่งเรืองถึงขีดสุดและแม้ว่าภาพที่เห็นนั้นเหล่าเการบจะต้องก้มหัวให้กับยุทธิธิระแต่ไฟริษยาในใจของธุรโยธมันกลับปะทุขึ้นอย่างรุนแรงเลยล่ะครับเมื่อเหล่าปานดบถูกเนรเทศและหยามเกียรติถึงที่สุดเหตุการณ์มันจะเลวร้ายลงได้สักแค่ไหนเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อในวันพุธนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสนับสนุนช่องดูดีนะครับก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงหรือเพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราอย่างมากแล้วล่ะครับใครอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่วันพุธนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย